วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่ตรงแถวแยกพัฒนาการนะครับตอนนี้อยู่ที่รถไฟฟ้า Airport Link สถานีหัวหมากนะครับก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะครับจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้ฟรีนะครับวันนี้วันที่3มิถุนายน2566นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่งแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะครับก็การเปิดทดลองใช้ฟรีตอนนี้ที่เขาประกาศมาก็คือว่าจะให้ทดลองใช้ฟรีประมาณ1เดือนนะครับแต่ว่าข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยจะอัปเดตอีกทีก็คือในทางเพจของทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับทุกคนก็สามารถไปติดตามที่นั่นได้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรได้นะครับโดยที่รถไฟฟ้าที่วันนี้เปิดทดลองใช้เนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเต็มทั้งสายนะครับโดยที่จะให้บริการเฉพาะในช่วงของสำโรงนะครับที่แถว BTS สำโรงนะครับมาจนถึงสถานีหัวหมากที่แถวแยกพัฒนาการที่เราจะเริ่มขึ้นวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยจริงๆแล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเราเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี61 62นะครับก็มาแล้วเสร็จตอนเนี้ยเริ่มทดลองใช้ก็คือประมาณปี66ก็ประมาณ 4-5 ปีนะครับจริงๆแล้วกำหนดแล้วเสร็จเนี่ยเขาจะกำหนดเปิดประมาณปี64-65นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็เป็นเหตุผลของเขานะครับที่บอกว่าแรงงานไม่พอนะครับก็เลยขอเลื่อนเปิดแล้วก็มาเริ่มเปิดได้ตอนนี้นะครับโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยนะครับมีการทำการวิ่งตั้งแต่สถานีรัชดาตรงรัชดาลาดพร้าวนะครับที่เป็นสถานีเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับที่สถานีลาดพร้าวตรงนั้นแล้วก็วิ่งยาวทั้งถนนลาดพร้าวมาเลยนะครับมาจนสุดที่ถนนสุขุมวิทนะครับที่สถานีสำโรงซึ่งจะเป็นสถานีที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีสำโรงตรงนั้นนะครับก็มีระยะทางทั้งหมด 30.2 กิโลเมตรนะครับมีสถานีทั้งหมด23 สถานีนะครับอันนี้คือแผนที่โครงข่ายของรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับก็ตอนนี้ที่เปิดก็คือจะเป็นสายสีเหลืองตรงนี้นะครับโดยที่เราจะวิ่งจากสถานีหัวหมากตรงนี้วิ่งกลับไปที่สถานีสำโรงเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวตรงสถานีสำโรงตรงนี้นะครับส่วนสถานีจากหัวหมากไปจนถึงสถานีลาดพร้าวตรงนี้ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับแต่เขาก็บอกว่าจะพยายามทยอยเปิดนะครับภายในช่วงทดลองในช่วง1เดือนนี้นะครับแต่ว่าจะเปิดสถานีไหนบ้างแล้วก็วันไหนบ้างนะครับก็ต้องรอรับฟังจากทางเพจของทางรถไฟสายสีเหลืองนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บนสะพานลอยทางคนข้ามนะครับที่อยู่ใต้กับตัวของรางรถไฟโมโนเรลให้ดูเลยนะครับก็อันนี้เราจะเห็นถึงโครงสร้างของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับรถไฟฟ้าสายแรกนะครับที่เป็นแบบโมโนเรลนะครับที่ให้บริการเป็นสาธารณะนะครับจริงๆแล้วโมโนเรลเนี่ยก็คือว่าน่าจะเคยมีที่ตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นพวกสวนสนุกหรือว่าสวนสัตว์นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นโมโนเรลที่ใช้กับระบบขนส่งมวลชนนะครับก็เป็นครั้งแรกในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับที่ใช้ระบบนี้ลักษณะก็คือว่าจะไม่เหมือนรถไฟที่จะวิ่งบนรางเหล็ก2รางนะครับโดยที่อันนี้จะเป็นระบบของโมโนเรลคำว่าโมโนเรลก็คือว่ามีแค่รางเดียวนะครับในแต่ละฝั่งของการเดินทางนะครับโดยที่รางที่เขาจะใช้เนี่ยจะเป็นคานนะครับเป็นลักษณะเป็นคานปูนนะครับแต่บางช่วงก็จะเป็นคานเหล็กนะครับก็รถไฟก็จะเป็นรถไฟล้อรางนะครับก็จะวิ่งค่อมรางที่มีอยู่รางเดียวตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปในทิศทางทั้งไปแล้วก็กลับนะครับโดยที่จะมีรางไปแล้วก็รางกลับแยกกันซ้ายขวานะครับบางคนเห็นรางอย่างเงี้ยแบบว่าแคบๆแล้วมันจะสามารถรองรับน้ำหนักได้ไหวไหมจริงๆแล้วถ้าเราดูจากความกว้างของรางเนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ70 เซนติเมตรได้นะครับก็คือ2 ฟุตกว่าเลยนะครับก็ไม่ได้แคบนะครับแล้วก็ความสูงของรางเนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะครับก็เกือบ1 เมตรได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยของรางของโมโนเรลเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าสถานีนะครับของสถานีหัวหมากก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดทดลองใช้ฟรีก็มีคนมาทดลองใช้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับอาจจะเพราะตอนนี้เป็นช่วงเช้าอยู่นะครับก็ในการทดลองใช้ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการทดลองใช้ฟรีนะครับเราก็สามารถมากดตั๋วได้ที่ตู้นี้นะครับอันนี้ผมกดมาแล้วนะครับเป็น
ตั๋วเหมือนกับตั๋วของ BTS เนี่ยนะครับแต่ว่าที่สอบถามพนักงานก็คือจริงๆอันนี้ก็จะเป็นผู้เดินรถเดียวกันกับ BTS นะครับก็เราสามารถที่จะใช้บัตรแลบบิดนะครับเข้าออกสถานีได้เลยถ้าเกิดว่าในช่วงทดลองใช้เนี่ยบัตรแลบบิดเราแตะได้นะครับแล้วก็ตอนออกก็คือจะไม่ถูกตัดเงินนะครับแต่ว่าในส่วนของราคาค่าโดยสารของที่นี่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีการระบุนะครับเพราะว่ายังไม่ได้สรุปกับทางการอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องรออัปเดตอีกต่อไปนะครับอันนี้ก็จะมีบอร์ดที่แสดงสถานะนะครับว่าขบวนถัดไปจะมาอีกภายในกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ระบบนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้เป็น EMV ได้นะครับก็คือสามารถใช้เป็นบัตร Visa Mastercard แตะเข้าแตะออกที่บริเวณนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศที่ขายตั๋วที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับก็มีผู้มาใช้บริการพอสมควรนะครับก็บรรยากาศของชั้นจำหน่ายตั๋วเนี่ยก็คล้ายๆกับสถานีของรถไฟฟ้า BTS โดยทั่วไปนะครับแต่ว่าแต่ละสถานีก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การออกแบบของแต่ละสถานีนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับก็มีเครื่องจำหน่ายตั๋วเหมือนกับระบบรถไฟฟ้าทั่วไปโดยปกติของ BTS เลยนะครับหน้าตาของตั๋วก็คล้ายกันเลยนะครับก็เอาละเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในสถานีกันนะครับก็ลักษณะก็เหมือนเดิมนะครับก็แตะบัตรนะครับที่เครื่องแตะบัตรโดยที่เอาบัตรที่เราได้มานะครับหรือว่าจะใช้เป็นบัตร EMV ก็แตะที่เครื่องนี้นะครับพอแตะประตูก็เปิดเข้าไปนะครับโดยที่ชานชาลาที่2เนี่ยจะไปที่ลาดพร้าวนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับเราก็ต้องไปขึ้นที่ชานชาลาที่1นะครับที่บอกป้ายบอกว่าไปที่สำโรงนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นชานชาลาของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับที่สถานีหัวหมากนะฮะก็จะเห็นว่าสถานีนี้จะมีเป็นที่กั้นกันตกนะครับตลอดแนวทางเลยนะครับก็สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับไม่ให้พัดตกลงไปในบริเวณรางได้นะครับอันนี้จะให้ดูรางใกล้ๆนะครับด้านบนก็จะเป็นที่มุมมองจากด้านบนก็จะเป็นคานปูนแบบนี้นะครับก็มีความกว้างแล้วก็มีระบบจ่ายไฟตลอดทางนะครับแล้วก็ที่เราเห็นตรงกลางที่เป็นทางเดินตรงนี้ครับเป็นทางเดินฉุกเฉินนะครับในกรณีที่รถมีปัญหาอันนี้นะครับก็จะเป็นจุดทางลงของทางออกฉุกเฉินนะครับถ้าเกิดว่าเรามองจากทางด้านบนนะครับเราจะเห็นทางลงอยู่ตรงนี้นะครับจะมีบันไดลงแล้วก็เดินเชื่อมขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นบันไดเพื่อเดินขึ้นมาสู่สถานีนะครับอันนี้ก็จะเข้ามาสู่สถานีได้นะครับก็ทำไมถึงต้องมีทางเดินฉุกเฉินเพราะว่าด้วยระบบของเขาเนี่ยเป็นโมโนเรลนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีทางเดินอยู่ตรงกลางเนี่ยเวลาจะอพยพผู้โดยสารเนี่ยจะต้องเดินบนรางซึ่งมีขนาดแคบนะครับก็จะเป็นอันตรายได้กับตอนนี้รถไฟฟ้าก็กำลังเข้าสู่สถานีนะครับก็รถไฟฟ้า1ขบวนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ตู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของรถไฟฟ้านะครับก็จะวิ่งค่อมอยู่บนรางอย่างที่เราเห็นนี่นะครับโดยด้านล่างของรถเนี่ยก็จะเป็นล้อยางนะครับซึ่งขนาดของขบวนรถเนี่ยก็จะสั้นกว่ารถไฟฟ้า BTS ที่ใช้ในเมืองโดยปกตินะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาที่ข้างในตัวรถนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของตัวรถไฟฟ้านะครับก็ตอนนี้รถได้เคลื่อนออกจากสถานีหัวหมากแล้วนะครับอันนี้คือมุมมองด้านข้างของตัวรถนะก็จะเป็นบรรยากาศภายในตัวรถนะครับก็เดี๋ยวจะเดินจากข้างหน้าสุดไปข้างหลังสุดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เก้าอี้ก็จะมีระหว่างทางเดินนะครับแต่ก็เป็นการวางเก้าอี้แบบทางหันหน้าเข้าหากันแล้วก็หันไปจากหน้ารถไปท้ายรถนะครับแล้วก็จะมีราวจับให้บนตัวรถตลอดนะครับสถานีต่อไปสวนหลวงร9 Next station สวนหลวงราม
ชื่อมต่อของแต่ละตู้นะครับก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ที่เป็นอยู่คาดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ในการขับเคลื่อนของตัวรถนะครับก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็จะมีที่นั่งตลอดทางนะครับอันนี้คือมุมมองด้านข้างนะครับก็จะมองไม่เห็นด้านล่างก็อาจจะเสียวนิดนึงนะเพราะว่าจะมองไม่เห็นรางของรถนะครับตอนนี้ก็รถเข้าสู่อีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีกาลันตันซึ่งถัดจากสถานีตัวมางมา1สถานีนะครับก็ในช่วงทดลองใช้ครั้งนี้นะครับก็มีพนักงานยืนคุมอยู่1คนนะครับแต่ก็เป็นแค่น่าจะช่วยอำนวยความสะดวกเฉยๆนะครับไม่ได้ในการควบคุมรถนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือรถคันนี้ควบคุมรถจากส่วนกลางนะครับไม่ได้ใช้พนักงานในการควบคุมในการขับนะอันนี้ก็จะมีเป็นจอเหมือนกันนะครับเป็นจอบอกสถานะตำแหน่งนะครับแล้วก็น่าจะบอกข้อมูลต่างๆนะฮะแต่ว่าจอที่บอกตำแหน่งสถานีโดยรวมก็จะเป็นจอแบบจุดๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับไว้สำหรับกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะครับพนักงานก็จะมาเปิดกล่องนี้แล้วก็ควบคุมตัวรถจากบริเวณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ปกติอย่างนี้ก็คือจะไม่มีคนควบคุมนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านหน้ารถนะครับตอนนี้รถกำลังจะเข้าสู่สถานีศรีนุชนะครับบริเวณแยกอ่อนนุชตัดกับศรีนครินทร์นะด้านบนที่เห็นกล่องบนนั้นก็คือจะเป็นกล้องนะครับไว้ใช้ในการประมวลผลในการเดินรถนะตรงนี้ก็มีในส่วนของที่เปิดประตูฉุกเฉินนะครับแต่ว่าห้ามใช้เป็นอันขาดนะครับถ้ารถไม่ได้เกิดกรณีฉุกเฉินจริงๆนะครับเพราะว่าที่เขาเขียนไว้ก็คือจะมีโทษปรับนะครับถ้าเกิดว่าเราเกิดดึงโดยที่ไม่ได้มีเหตุอันควรจริงๆนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับเราสามารถที่จะใช้ปุ่มตัวนี้เพื่อกดแล้วก็พูดคุยกับศูนย์ควบคุมการเดินรถได้นะครับให้เราใช้ปุ่มนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอันนี้ก็ใกล้ถึงสถานีสวนหลวงร.9นะครับก็จะเป็นจุดที่ตั้งของห้าง2ห้างดังนะครับก็คือห้างซีคอนสแควร์นะครับแล้วก็ห้างพาราไดซ์นะครับแล้วก็สามารถเดินทางเข้าสู่สวนหลวงร.9ได้ที่สถานีนี้นะครับแล้วก็สถานีถัดไปจะเป็นสถานีสีเอี่ยมนะครับซึ่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองก็จะมีศูนย์ซ่อมบำรุงอยู่ที่เดียวนะครับที่บริเวณสีเอี่ยมตรงบริเวณสถานีสีเอี่ยมนี่นะครับแล้วก็จะมีอาคารจอดแล้วจอดหนึ่งอาคารนะครับก็ที่บริเวณนี้เช่นกันนะครับก็ถ้าใครใช้รถแถวย่านบางนาเราต้องการที่จะมาต่อเพื่อใช้รถโมโนเรลก็สามารถนำรถมาจอดได้ที่สถานีนี้นะครับอันนี้ข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงของแล้วก็ศูนย์ควบคุมของรถไฟฟ้าสายนี้นะครับก็ตอนกลางคืนรถก็จะเข้าไปซ่อมบำรุงที่โรงเก็บตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาคารจอดแล้วจอดของรถไฟฟ้าสายนี้นะครับก็อาคารค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีทางเชื่อมต่อจากถนนบางนาตราดเข้าสู่อาคารได้โดยตรงเลยนะครับเมื่อจอดแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าสู่สถานีสีเอี่ยมเพื่อมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้เลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยย่านบางนานะครับและตอนนี้เราก็ลอดใต้ถนนทางด่วนบางนาตราดนะครับหรือว่าถนนเทพรัตน์นะครับก็จะเข้าไปสู่สถานีศรีราชาต่อไปนะครับซึ่งสถานีศรีราชาเนี่ยตัวสถานีเนี่ยจะอยู่บนสะพานข้ามแยกของแยกราชานะครับตัดกับถนนศรีนครินทร์ก็ตัวสถานีค่อนข้างที่จะสูงนะครับเท่าที่เข้าใจน่าจะเป็นสูงอันดับ2ของรถไฟฟ้าสายนี้นะครับอันนี้เราก็กำลังข้ามแยกราชานะครับเพื่อเข้าสู่สถานีศรีราชานะครับก็อย่างที่บอกนะครับตัวสถานีจะอยู่บนสะพานข้ามแยกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสถานีนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับและหลังจากสถานีศรีราชาก็จะวิ่งไปสู่สถานีซีแบริ่งนะครับหลังจากออกสถานีศรีราชาไปก็จะเข้าสู่เขตของจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอันนี้ก็คือจะวิ่งครอบคลุมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณสี่แยกสีเทพานะครับก็คือถนนเทพารักษ์กับ
ศรีนครินทร์ตัดกันนะครับก็จะเลี้ยวขวาจากเปลี่ยนจากถนนศรีนครินทร์เข้าสู่ถนนเทพารักษ์ที่จุดนี้นะครับบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้มีตึกสูงนะครับก็จะส่วนมากก็จะเป็นบ้านเรือนแล้วก็อาคารโรงงานต่างๆนะครับของย่านสมุทรปราการนะครับก็คาดว่าในอนาคตบริเวณแถวๆนี้ก็คงจะมีคนนำที่ดินไปพัฒนาเป็นอาคารสูงแล้วก็ความเจริญต่างๆก็จะเข้ามาหลังจากที่รถไฟฟ้าเปิดวิ่งนะครับก็ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่สถานีสุดท้ายนะครับก็คือสถานีสำโรงซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับโดยจุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับที่สถานีสำโรงจะเห็นข้างหน้านะครับจะเห็นเป็นรถไฟฟ้า BTS นะครับที่กำลังออกสถานีนะครับก็เป็นความสะดวกนะครับเราสามารถเปลี่ยนรถที่สถานีนี้ได้นะครับอันนี้ก่อนเข้าสถานีก็จะเป็นจุดสับรางนะครับเพื่อเปลี่ยนไปทางขวานะครับเพื่อรับผู้โดยสารแล้วก็ออกต่อนะครับก็จะเห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับก็จะเป็นสถานีของ BTS นะครับก็ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีปลายทางสำโรงเรียบร้อยแล้วนะครับณจุดปลายทางของสถานีสำโรงตรงนี้อย่างที่บอกนะครับก็คือจะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวที่มีอยู่เดิมนะครับที่สถานีสำโรงเช่นกันโดยที่จุดปลายของสถานีตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่กั้นเป็นแบบนี้แล้วก็จากการที่ดูเนี่ยก็ระดับเดียวกันกับรางของรถไฟฟ้า BTS เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าค่อนข้างเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะไม่มีการต่อขยายจากทางด้านนี้ต่อไปนะครับจากที่เราเห็นจากมุมมองสถานีตรงนี้ก็จะมีเป็นทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อระหว่าง2สถานีนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดใช้การจริงๆแล้วเนี่ยผู้โดยสารก็จะต้องแตะบัตรออกจากระบบหนึ่งก่อนที่จะเข้าอีกระบบหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าค่าโดยสารเนี่ยจะถูกคิดอย่างไรนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปให้ทุกคนฟังดีกว่านะครับว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เราขึ้นวันนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับก็น่าจะเป็นคำถามหลักๆที่หลายๆคนอาจจะค้างคาใจนะครับว่ารถไฟฟ้าที่เป็นระบบโมโนเรลเนี่ยมันจะต่างกับรถไฟฟ้าที่เป็นระบบรางแบบรถไฟฟ้า BTS อย่างไรบ้างนะครับก็อย่างคำถามที่ผมค้างใจอย่างแรกก็คือมันจะแคบกว่าไหมตัวรถนะครับว่ามันจะต่างกับรถไฟฟ้า BTS ไหมมันจะคับแคบไหมมันจะเล็กไหมก็จากการที่ได้ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับก็ตัวรถนั้นนะความกว้างไม่ได้ต่างอะไรกันกับรถไฟฟ้าปกติเลยนะครับก็มีลำตัวที่กว้างเพียงแต่ว่าตู้จะมี4ตู้เท่ากับ BTS เช่นกันนะครับแต่ความยาวของแต่ละตู้เนี่ยจะสั้นกว่านะครับก็อาจจะจุคนได้น้อยกว่าแต่ว่าความกว้างเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับก็มีความกว้างพอๆกันกับ BTS นะครับในส่วนที่2นะครับรถเนี่ยมันวิ่งช้ากว่ารถ BTS หรือว่า MRT ทั่วไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นระบบรถโมโนเรลนะครับบางคนก็จะจินตนาการไปว่าเหมือนกับรถไฟที่วิ่งอยู่ตามสวนสนุกหรือว่าตามสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆจากที่การใช้งานมาเนี่ยความเร็วเนี่ยไม่ได้ต่างกับรถไฟฟ้าระบบรางปกติเลยนะครับก็วิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าช้านะครับก็เป็นรถไฟฟ้าที่สามารถใช้ขนส่งสาธารณะได้โดยปกติแล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดความล่าช้าในการใช้งานเลยนะครับอันต่อไปในเรื่องของค่าโดยสารนะครับก็ถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นช่วงเปิดใช้งานฟรีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ประกาศค่าโดยสารที่เป็นทางการออกมานะครับแต่ก็มีข่าวออกมาว่าน่าจะไม่ได้ต่างอะไรกับระบบรถไฟฟ้าโดยปกติทั่วไปนะครับก็อาจจะเริ่มที่15 16หรือ17บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะไปสิ้นสุดที่40กว่าบาทนะครับก็อันนี้ก็ต้องรอดูการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาอีกครั้งนึงนะครับว่าค่าโดยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงในเรื่องของบรรยากาศภายในรถเนี่ยเวลานั่งแล้วเนี่ยมันจะสั่นไหมมันจะโยกเยกมันจะน่ากลัวไหมก็จากการที่นั่งมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าความสั่นสะเทือนก็อาจจะมีมากกว่าระบบรางที่เป็นรางเหล็กโดยปกติเล็กน้อยนะครับก็ถ้าพูดง่ายๆจินตนาการง่ายๆก็คล้ายๆกับการนั่งรถเมล์บนทางที่อาจจะขรุขระนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังพอรับได้นะครับว่ามันไม่ได้ที่จะโยกเยกจนเรารู้สึกน่ารำคาญอะไรถ้าเกิดว่าบางช่วงจังหวะเราสามารถยืนได้โดยการไม่ต้องจับราวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะเลี้ยวหรือว่าจังหวะที่โยกเยกจริงๆก็อาจจะต้องมีการจับราวเพิ่มเติมนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับระบบรางเหล็กมากนักแต่ว่าก็คือจะบอกตามตรงก็คือว่ามันก็สั่นสะเทือนกว่าเล็กน้อยประมาณนั้นดีกว่านะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในวันนี้นะครับก็
ถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรสามารถที่จะติชมและก็แนะนำได้ในช่องเราเลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับก็ถ้ามีคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวผมจะมีการถ่ายทำแล้วก็นำมาลงในช่องต่อๆไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ